บอกสิคุณรักผมมากเลยใช่ฉันรักคุณมากคุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวของฉันโดยเฉพาะทวดพีดีด้วยความรักและเคารพคุณเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราถูกกฎหมายและนั่นคือเหตุผลที่ฉันพยายามจะเอาชนะคุณและฉันมั่นใจว่าคนคนนั้นจะไม่เปลี่ยนเพียงชั่วข้ามคืนมิฮิกอย่าคาดหวังอะไรจากผมผมดีกับคุณและครอบครัวเพราะความเห็นแก่ตัวคุณคิดหรือว่าผมตกหลุมรักคุณจริงๆตอนที่แกล้งรักคุณตอนนั้นพูดตามตรงเลยนะผมก็เริ่มชอบคุณบ้างแล้วไม่ต้องคิดไปไกลคุณก็เห็นนี่ว่าผมรักตัวเองมากกว่ารักคุณผมรักธุรกิจมากกว่าคุณผมรักร้านของผมมากกว่าคุณอาชีพกับความพยายามของผมสำคัญมากกว่าคุณร้านผมเปิดวันนี้พรุ่งนี้จะมีรีวิวในหนังสือพิมพ์อาจจะดีหรือแย่คุณจะได้เครดิตนั้นด้วยเพราะร้านเราใช้สูตรของแม่คุณอาชีพของผมต้องก้าวหน้าก้าวหน้าเท่านั้นผมถึงจะมีความสุขคุณจะมีความสุขกับความสำเร็จได้ยังไงคะถ้าไม่มีใครร่วมแสดงความยินดีกับคุณแต่คุณรู้เอาไว้นะว่าความสุขของฉันนะอยู่ที่คุณค่ะวันพรุ่งนี้ขอให้คุณโชคดีสูตรรักล้นใจทุกวันเวลา 18:50 น